โอเคนะครับมาถึงวันกันชัย EP ที่6นะครับ EP นี้นี่ก็ตามคำเรียกร้องนะครับเราก็พยายามที่จะคุยทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอะไรอย่างครั้งก่อนนะก็จะเป็นใหม่ดาวิกาหลายคนคงชื่นชอบไปนะครับแต่แน่นอนวันนี้นะครับเป็น EP ที่เรียกว่าพิเศษเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยขอบุคคลคนนี้มาเยอะมากแล้วส่งมาเยอะมากแล้วที่สำคัญเขาเนี่ยน่าจะเป็นแขกคนแรกๆเลยแต่ไม่ได้มาคุยเพราะอะไรรู้ไหมเขาเป็นโควิดก็เลยคลาดเคลื่อนแล้วคิวน้องยากมากๆแต่ยากยังไงแน่นอนครับต้องแซะออกมาจากเตียงกันได้นะฮะวันนี้มาพูดคุยแล้วแน่นอนครับน้องมิวฮะสวัสดีน้องมิวเชิญครับฮัลโหลสวัสดีครับน้องมิว สวัสดีครับผม เชิญแต่เห็นบอกแม่นี่เป็นสายมูเหมือนกันนะ มูมากเลยครับแล้วตัวมิวเองเนี่ยก็เป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยเหมือนกันก็เชื่อเพื่อความสบายใจแล้วกันครับ10เนี่ยให้เท่าไหร่ที่เชื่อก็นิดนึงแล้วกันประมาณ10ไปเลย 10เลย10ไปเลยต้องไปหาอาจารย์สักเลขสักยันต์อะไรมีไหมก็เคยไปเหมือนกันเคยมีพี่แนะนำว่าให้ลองไปสักน้ำมันที่อยุธยาอะไรครับก็เคยไปสักมาเหมือนกันโอ้โหนี่ก็ถือว่ามันเกิน10แล้วนะ เกิน10แล้วเหรอครับมันเกินนะไอ้การที่แบบไปส่งไปสักไปอะไรอย่างเงี้ยมันแบบโอ้โหมิวพี่อยากถามเรื่องนี้หน่อยได้ไหมพี่อยากถามถ้าไม่ได้เดี๋ยวตัดทิ้งเลยนะเคยมีแฟนไหมคือพี่เองอ่ะอยากจะคุยกับมิวมานานมากแล้วแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสคุยสักทีนี่ก็เคยเจอกันตัวเป็นๆนะเนี่ยครั้งแรกเลยครับครั้งแรกเลยนะแล้วพอเจอปุ๊บแล้วก็เดินเข้าคุยกันเลยนะเนี่ยใช่ตอนแรกคิดว่าเรามาแบบนี้เนี่ยเราจะโดนเหมือนแบบผลเหมือนผลกระแสหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่โดนสิใช่ไหมครับหรืออยากจะไปนู่นไหมล่ะเฮ้ยไปโปรโมทได้ไหม ไปโปรโมทซีรีส์ได้ไหมครับไปได้คือตอนนี้ทำซีรีส์เหรอใช่ครับซีรีส์ชื่อ The Ocean Eye ครับพี่เป็นเกี่ยวกับอะไรช่วงโควิดที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าเหมือนคนเรามันขาดการคอนเนคซึ่งกันและกันเลยอยากได้ซีรีส์เรื่องหนึ่งที่มันสามารถดูได้ทั้งบ้านนะครับพี่ก็รู้สึกว่าเราเอาธีมหลังของเรื่องเป็นอะไรดีเลยนึกถึงทะเลเพราะว่าทะเลมันเป็นสิ่งที่แบบมันคอนเนคคนทั่วโลกเป็นคนชอบทะเลอยู่แล้วด้วยปะชอบทะเลมากๆเลยรู้สึกว่าถ้าเราเอาพื้นหลังเรื่องทะเลเนี่ยมาเป็นธีมของซีรีส์จะเป็นยังไงบ้างก็เลยนึกแบบซีรีส์เรื่องอาชีพมันควรจะเป็นอาชีพอะไรดีนะที่น่าสนใจก็เห็นว่าของประเทศไทยซีรีส์เกี่ยวกับพวกสัตวแพทย์มันยังน้อยแล้วยิ่งถ้าเป็นสัตวแพทย์ทางทะเลมันน้อยมากๆอะไรคือลงไปรักษาปลาอย่างเงี้ยเหรอใช่รักษาปลาใช่ก็เลยรู้สึกว่าเอาเป็นนี้เลยเป็นพล็อตเลยทำเป็นแบบเป็นซีรีส์กับสัตวแพทย์ทางทะเลเลยครับแล้วใครเล่นเป็นสัตวแพทย์ก็มีเองเหรอจะมี4ตัวหลักมีผมมีน้องตุลภากรมีน้องต้นหลิวแล้วก็มีน้องมารีน่าครับผมแล้วทีมงานถ้าทีมงานของใครถ้าเป็นทีมโปรดิวเซอร์กับกำกับครับเป็นของต่างชาติเป็นตัวโปรดิวเซอร์ชื่อวิกแมคคอลลัมครับถ้าแฟน Star Wars คงรู้จักประมาณว่าเป็นโปรดิวเซอร์ของเอพิโซด1 2 3ครับพี่นี่คือระดับฮอลลีวูดใช่คือมาทำให้เนี่ยนะใช่ครับแล้วไปติดต่อเขาอะไรยังไงอ่ะก็ทางเอเจนต์ครับเหรอเหมือนเรามีพล็อตครับผมแล้วก็ทำเป็น proposal เนี่ยเสนอเข้าไปว่าสนใจหรือเปล่าแล้วเขาก็สนใจแบบอยากมาทำด้วยนะครับมีบทพ่อสัตวแพทย์อะไรอย่างเงี้ยมีครับพี่บอกพี่อะไรนะยินดีเลยยินดีแล้วแล้วซีรีส์นี่กี่ตอนอาจจะยังบอกไม่ได้ครับจริงป่ะบอกไม่ได้ตอนที่ไหนตอนที่ไหนก็บอกไม่ได้ โอ้โหเดี๋ยวจะประกาศเร็วๆนี้ก็ไม่หนุนจริงว่านี่คือยังไม่ได้บอกใครเลยยังเพิ่งบวงสรวงเองยังไม่เริ่มถ่ายเลยเดี๋ยวจะเริ่มถ่ายช่วงปลายเดือนครับแต่เป็นของบริษัทมิวเองใช่ทำไมนึกอะไรถึงอยากจะมาทำคือตอนนี้บริษัททำอะไรบ้างก่อนเห็นบอกทำเพลงด้วยใช่ครับก็ตัวบริษัทนะครับตอนแรกตั้งมาเพื่อเหมือนคล้ายๆมาดูแลจัดการตัวส่วนของผมนั่นแหละทั้งแบบมาร์เก็ตติ้งทั้ง PR อะไรต่างๆทั้งงานขายด้วยครับก็ตอนแรกก็ทำแบบพวกอีเวนต์ของปกติของศิลปินปกติแหละแล้วก็ขยายมางานเพลงแล้วก็เคยคิดไว้ว่าวันหนึ่งอยากทำซีรีส์จังเลยนะอยากทำหนังตัวเองจังเลยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวทำซีรีส์มันต้องใช้เวลานานแหละสัก 2-3 ปี 4 ปีอะไรเงี้ยก็เลยวางพล็อตไปก่อนแต่พอได้พล็อตปุ๊บไปเสนอต่างชาติเขาเลยอยากให้ทำเลยก็เลยต้องทำเลยคือดูเป็นคนที่แบบชอบทำธุรกิจเนาะก็นิดนึงครับแล้วทำไมคือเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วหรือเปล่าหรือว่าไงก็เหมือนผมชอบทำอะไรที่มันแบบเหมือน
คิดได้หลาย ๆ อย่างครับพี่หนุ่มเช่นแบบสมมติว่าเราจะทำงานอย่างหนึ่งเราสามารถเอางานตัวเนี้ยมาประยุกต์ใช้เรื่องอื่นอะไรได้บ้าง มันจะได้แบบไม่ต้องทำทีเดียวจบไงทำได้ขายต่อได้หลายอย่าง เข้าใจนอกเหนือจากอย่างเพลงหรือซีรีส์อยากจะทำอะไรอย่างอื่นอีกไหม อยากทำหนัง หนัง ใช่ครับ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมที่แบบคิดว่าแบบอยากจะทำเลย คิดว่าในอนาคตอยากมีศิลปินอยู่ในค่ายด้วยครับ ก็คือจะทำเพลงให้เขาเลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ คือแบบทำเป็นแบบครบวงจร ครบวงจร โอเคแล้วเข้าวงการยังไงนิว ตอนนั้นช่วงมปลายไปเรียนพิเศษที่สยาม แล้วเจอโมเดลลิ่ง อ๋อเหรอเขาก็ชวน เขาก็เดินมาเลยสะพายกระเป๋ามาเนี่ยน้องหน้าตาโอเคเลยนะ อืม ไปแคสโฆษณากับพี่เปล่า แต่คนนั้นไม่ใช่พจน์อานนท์ใช่ไหม ไม่ใช่ อ๋อนึกว่าแบบพจน์อานนท์เขาชอบไปเดินแถวนั้น เซ็นสัญญาเลย อ๋อให้เซ็นเลย เซ็น เหร ตอน อ นั้นเลย แล้วทำไงตอนนั้น ตกใจครับตกใจแล้วก็เหมือนโทรหาแม่ให้แม่คุยให้ว่ายังไงดีอะไรเงี้ย แล้วตกลง ผมก็ลองไปแคสกับเขาดูแต่ว่าแคสผ่านครับผมแต่ไม่ได้เล่น อ้าวเหรอ ใช่แคสผ่านไปถึงตอนนั้นเหมือนประมาณว่าเป็นบทเป็นเพื่อนพระเอกอะไรเงี้ยแล้วพอแต่งหน้าทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วไป6 โมงเริ่มประมาณ7-8 โมงใช่ไหมครับก็ไปเข้าซีนปุ๊บนั่งแล้วเหมือนพระเอกอ่ะเขาตัวเล็กกว่าเราเยอะเขาเลยบอกว่าเนี่ยน้องคนเนี้ยพี่ว่าสูงเกินไปหน่อยอ่ะเดี๋ยวกลับบ้านเลยแล้วกันเขาก็ให้กลับบ้านเลย สูงเท่าไหร่ ผมสูง182นะครับพี่ โอ้ก็สูงนะของพี่180ก็ถือว่าสูงแต่ว่าคือจะไม่สูงกับพระเอก ใช่แต่เหมือนส่วนสูงมันห่างกันเยอะมันเลยเฟรมมันเขาเลยไล่กลับบ้านอะ เข้าใจ แต่ได้ค่าคิวครับผม โอเคแล้วหลังจากนั้นนะฮะก็มีการไปแบบไปแคสอยู่ตลอดไหม ไปแคสอยู่ตลอดไปแคสค่อนข้างบ่อยเลยครับตอนนั้นก็รู้สึกว่าเหมือนมันเป็นโอกาสที่ก็น้อยที่ได้ไปก็เลยแบบลองแคสเยอะแต่ก็รู้สึกว่าบางงานก็ไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่บางงานเขาเอาแบบไทยฝรั่งเลยแล้วเอาเราไปก็แบบแปลกๆอะไรเงี้ย แล้วงานแรกที่ได้คืองานอะไร เหมือนจะเป็น MV แต่จำไม่ได้ของใครแล้วครับนานแล้วครับ แต่ก็คือได้ MV ก่อน ใช่ครับ หลังจากนั้นคือแบบก็ยาวมาตลอด ใช่ แล้วทำไมอยู่ดีถึงมาร้องเพลง ก็ไปเล่นซีรีส์อะไรมาบ้างแล้วมีผลงานบ้างแล้วรู้สึกว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากทำอ่ะคือเรื่องการร้องเพลงนี่แหละอยากลองแบบปล่อยซิงเกิลอยากลองปล่อยอัลบั้มดูว่าจะเป็นยังไงบ้างงั้นลองมาจริงจังเรื่องงานเพลงสักตั้งดูตอนนั้นก็ไปเรียนร้องเพลงเรียนเต้นมาประมาณ2 เดือนเต็มทั้ง2 เดือนเลย เดี๋ยวนะเรียน2 เดือนเองเหรอ 2 เดือน 2 เดือนแล้วลุยเลยเหรอเฮ้ย พองานแบบเป็นนักแสดงอะไรพวกนี้เวลาไปโชว์ตัวมันต้องมีอะไรพวกนี้บ้างอยู่แล้วก็เลยมีโอกาสได้เรียนผ่านๆมาบ้าง โอเคพอหลังจากนั้นก็ไปพอ2 เดือนปุ๊บเราก็จับจุดถูกก็ไปเลย ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นเด็กที่แบบว่าสุดเหมือนกันเห็นบอกเพลงนี้ติดบิลบอร์ดด้วยนะ ใช่ครับตอนนั้นติดตอนอัลบั้ม365เป็นอัลบั้มแรกที่ปล่อยมาคือตอนแรกเพลงมันจะมี10 เพลงครับพี่หนุ่มคือ5 เพลงแรกเป็นซิงเกิลปล่อยไปแล้วพอปล่อย5เพลงหลังตามมาอีก5 เพลงหลังติดหมดเลยทุกเพลงคือติดทีเดียวเลย5 เพลงเลย แต่แฟนคลับของมิวนี่ก็แบบเยอะมากที่บอกทั่วโลกเหมือนกันนะ ใช่น่ารักมากๆเลยครับ เห็นบอกว่าโอ้โหก่อนหน้านี้มีเหมือนเขาเรียกเป็นเหมือนแบบวันเกิดแล้วเขามีคนให้ของขวัญเนี่ยเขาบอกเป็น10 ล้านใช่ครับให้อะไรเป็น10 ล้านอยู่ คือมีตอนนั้นมีทองแท่งครับทองแท่งนั้น40 บาทมั้งครับมีทองแท่งมีเพชรมีเป็นพวกช่อดอกไม้เงิน มีแบบเอาเงินมาทำเป็นเค้กด้วยครับตอนนั้นเหมือนทำมา31 ชั้นนะครับพี่หนุ่มประมาณ800,000เป็นแบบเป็นเค้กอย่างเดียวอะไรแล้วคือเขามาไงคือเขาเอามาให้ที่บ้านเหรอหรือว่าไปที่อะไร ตอนนั้นผมจัดคอนเสิร์ตครับผมแล้วก็มีสตูดิโอที่จัดไว้ให้แบบแฟนๆแบบเอาของมาฝากไว้ได้อะไรเงี้ยครับก็เต็มสตูดิโอเลยเห็นก็บอกว่าขนกันมานี่คือเยอะมากเวลาขนกลับนี่ต้องใช้รถถึง5 คันในการเอากลับใช้รถบรรทุก5 คันรถบรรทุก5 คันวันนั้นเหมือนโหดมากเก็บกันดึกเลยครับหม่าก็แบบคอยดูให้เป็นคนจีนเหรอเรียกหม่าใช่เป็นคนจีนคือทางฝั่งป๊าเนี่ยเป็นคนจีนของม่าเป็นฝั่งไทยแท้ผสมภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมไม่ค่อยได้ไม่ได้เลยพยายามเรียนอยู่ครับเพราะว่าเป็นแฟนจีนก็เหมือนแบบแม่จีนคือแม่จีนใช่อยากให้เราไปหาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้าไปหาก็อยากพูดกับเขาได้แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเรียนเท่าไหร่รู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้เนี่ยเราเองก็เป็นจะบอกว่าไงเป็นคลื่นลูกใหม่ในแบบไม่เกิน6 คน7 คนที่แบบว่าเราแบบขึ้นมาแบบเหมือนเป็นแนวหน้าตอนนี้ก็ดีใจครับ ดีมันเกินความคาดหวังของเราไหมเกินมากๆครับพี่หนุ่มเพราะว่าเหมือนของผมอะกลุ่มแฟนคลับผมอะชื่อมิลเลียนที่แปลว่าถ้า
พองก็แปลว่า1ล้านเนี่ยแหละ1ล้านแล้วตอนนั้นที่ผมตั้งชื่อแฟนคลับว่ามิลเลียนครับเพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าคนที่ศิลปินดาราที่มีคนติดตามเป็นล้านคนมันเท่จังเลยวันหนึ่งเราอยากมีคนติดตามได้เป็นล้านคนบ้างก็เลยก็ตั้งไว้ก่อนเลยชื่อมิลเลียนแล้วกันวันหนึ่งเราอยากมีคนติดตามแบบเกินล้านอะไรเงี้ยครับ แล้วปรากฏว่าณวันนี้มันไปเกินกว่านั้นอีกใช่ก็ดีใจมากเพราะว่ามิวนี่เป็นคนหนึ่งซึ่งแบบติดเทรนด์ Twitter บ่อยมากๆเลย ๆครับ ใช่ไหม ใช่ครับทำไมอ่ะคือเวลาเรามีเพลงปุ๊บเดี๋ยวก็แฟนๆก็จะแบบเฮกันแบบรีทวิตกันถูกไหมใช่เพราะผมรู้สึกว่าไอ้ตัว Twitter เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่ต่างชาติหลายๆประเทศเขาใช้กันด้วยครับผมมันก็เลยทำให้พอเรามีแฟนหลาย ๆประเทศเราต้องมีแพลตฟอร์มหนึ่งที่เราสามารถติดต่อสื่อสารกับเขาได้ง่ายๆก็เลยเลือกเป็น Twitter เนี่ยนะครับผมทำให้แบบเวลามีเทรนอะไรปุ๊บว่าต่างชาติเขาก็จะช่วยมาเทรนกันด้วยอยู่นี่มีพี่น้องกี่คนมีน้องสาวแค่คนเดียวครับน้องสาวน่าจะตอนนี้29แล้วห่างกันแค่ปีนิดเดียวแล้วน้องสาวเข้ามาสู่วงการนะไม่ครับของน้องคือเขาจะเป็นแอร์ครับผมเอาเป็นแอร์แต่เขาก็เรียนนิเทศมานะแต่เหมือนเขาไม่ชอบสวยเนาะแล้วน้องสาวน่าจะสวยนะโอเค ตีกันบ่อยไม่ค่อยกล้าชมพี่หน้าตาหล่อไงน้องก็น่าจะแบบโอเคน่าจะสวยเนาะแล้วคุณแม่เป็นไงบ้างคือคุณแม่แบบพอเห็นว่าเราวันนี้ประสบความสำเร็จต่างๆนานาคุณแม่แฮปปี้ไหมแฮปปี้ครับเขาก็เหมือนเขาเป็นคนที่อนุญาตให้ผมมาทำงานสายนี้ด้วยเพราะว่าทางฝั่งป๊าและพวกนี้ไม่ให้เลยเขารู้สึกว่าอยากให้เรียนไม่รู้เหมือนกันคือคุณแม่เป็นคนผลักดันใช่ไหมใช่ตั้งแต่แรกใช่ตอนแรกป๊าเขาก็จะไม่ให้เลยครับผมอาม่าก็ไม่ให้เหมือนหม่าม้าเขาเมื่อก่อนเขาเคยแคสพวกโฆษณาอะไรอย่างนี้เหมือนกันอ๋อเหรอแล้วพอเหมือนแต่งงานกับป๊าก็เลิกทำมาเลี้ยงลูกอะไรครับเขาคงรู้สึกว่าเหมือนอยากให้เราทำแทนเขาก็คือเหมือนกับเป็นโอกาสของลูกถ้าเกิดว่าลูกมีโอกาสคือเขาเองก็เป็นสิ่งที่เขาใฝ่ฝันครับถูกไหมฮะแต่เห็นบอกแม่นี่เป็นสายมูเหมือนกันนะมูมากเลยครับทำไมมูไงอ่ะแม่รู้จักแบบพระหรือชอบแบบมีไปไหว้พระอะไรอย่างนี้หรอคือถ้าจำได้ที่เขาเล่ามานะครับคือเหมือนเขาจะนับถือพวกเทพฮินดูแล้วก็ตอนนั้นเหมือนตอนผมแบบน่าจะขึ้นป .1 อนุบาลอะไรประมาณนี้เขาเคยไปห้างหนึ่งแถวนนทบุรีแล้วเหมือนประมาณว่าเขาก็ซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ขึ้นรถไปแล้วปรากฏว่ามันมีโจรจะมาปล้นเขาอะไรเงี้ยคือเหมือนเขาก็แบบแล้วจะบอกว่าแม่เสกมนต์แล้วเป่าคึบให้ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเหมือนให้เขาเล่ามาเขานึกในใจเฉยว่าแบบเหมือนถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงหรือว่าอะไรประมาณนี้ทำไม่ได้ละแล้วเขาก็บอกว่าเหมือนช่วยเหตุการณ์นี้มันดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ยจนไปเลยเหมือนโจรเขาไปโดนไอ้ตรงกระจกครับผมแล้วมันไหลลงมาแล้วมาก็เลยร้องแล้วคนแถวนั้นก็เลยมาช่วยแต่เป็นคนที่เกลียดคนนะขนาดโจรบอกโจรเขาถ้าเป็นพี่คงโจรมันก็ไปโจรเขาไม่แล้วตัวมิวเองเนี่ยก็เป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยเหมือนกันก็เชื่อเพื่อความสบายใจแล้วกันครับเหมือนพอมีคนพูดแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่ามันติดอยู่ในใจเรา10เนี่ยให้เท่าไหร่ที่เชื่อก็นิดนึงแล้วกันประมาณ10ไปเลย10ไปเลยก็แสดงเป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้เหมือนกันเชื่ออยู่ครับพี่แล้วไงเรานับถืออะไรไปไหว้อะไรยังไงของผมจะชอบไปไหว้ท่านแชร์กงหมิวที่ฮ่องกงวัดกังหันครับวัดกังหันคือรู้สึกว่าเหมือนเราซิงกับทางเขาไงไม่รู้กันแต่ว่าทางที่บ้านก็จะเป็นเทพฮินดูพระพิฆเนศอะไรพวกนี้ครับแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมฮะต้องไปหาอาจารย์สักเรียกสักยันอะไรมีไหมก็เคยไปเหมือนกันเคยมีพี่แนะนำว่าให้ลองไปสักน้ำมันที่อยุธยาอะไรครับก็เคยไปสักมาเหมือนกันโอ้โหนี่ก็ถือว่ามันเกิน10แล้วนะเกิน10แล้วหรอครับมันเกินนะการที่แบบไปส่งไปสักไปอะไรเงี้ยมันแบบโอ้โหแบบคือเป็นคนเชื่อเรื่องตรงนี้คือคุณแม่ก็เชื่อใช่ก็ทำแล้วสบายใจก็ทำมันเคยเห็นผลไหมไม่แน่ใจเลยครับพี่หนุ่มแต่ว่าที่รู้สึกว่าเห็นผลจริงๆอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะต้องบอกก่อนนะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตอนแรกผมไม่ได้ชื่อมิวผมชื่อนิวไปดูมาเขาบอกว่าคนเกิดวันพฤหัสผมเกิดวันพฤหัสเนี่ยห้ามมีนอนหนูอยู่ในชื่อกาลกินีก็เลยแบบเปลี่ยนชื่อไงให้มันดูแบบคนยังจำได้แล้วกันให้เปลี่ยนนิดเดียวเป็นมอม้าเป็นมิวแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บก็มีมันก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นดีขึ้นเลยอ๋อเหรอแล้วเปลี่ยนที่ไหนเนี่ย
เป็นเองเลยผมดูเอง ไม่ละดูเอง ผมดูเว็บเองเลยพี่ นี่คือไม่ได้เขาขายเชื่อนะเขาขายเป็นอาจารย์เอง อาจารย์เลย เออของพี่ก็เปลี่ยนเหมือนกัน เมื่อก่อนพี่อ่ะชื่อกัญชัย ครับ แล้วพี่ก็เปลี่ยนมาเป็นบุตรธิโรธ อืม เพราะว่าตอนที่เป็นกัญชัยเนี่ยคือไปหาเจ้า คือก็เลยเป็นเหมือนกับเจ้าแม่ทับทิม ครับ เจ้าแม่ทับทิมท่านก็นั่งทางในก็สั่นอะไรอย่างเงี้ยป้าพาไปเขาก็บอกว่ากัญชัยเนี่ยมันไม่ดีนะไอ้กันเนี่ยมันกันทุกอย่างกัญชัยคือกันชัยชนะหมดเลย ไม่เอาเปลี่ยนเป็นวุฒิโรธเพราะตอนนั้นพี่หนังสือไม่เก่ง ครับ วุฒิคือการศึกษาโรธคือโชติช่วงชัชวาลวุฒิโรธการศึกษาโชติช่วงชัชวาล พี่เรียนเป็นไงบ้างครับ พี่เปลี่ยนวันแรกเลยวันรุ่งขึ้นครูไม่ให้ออกเลย ไอ้นี่เรื่องจริงเลยแบบให้พี่ออกจากโรงเรียนเลย จริง ๆ พี่ต้องย้ายโรงเรียนเลย แล้วเปลี่ยนกลับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนกลับก็เปลี่ยนไปแล้วป้าเขาบอกเปลี่ยนก็เปลี่ยนเถอะพี่ก็โอเคพี่ก็ไม่ได้สนใจพี่ก็ใช้วุฒิโรธมา แต่เพื่อนพี่ก็เรียกกัญชัย อ๋อ ทุกคนก็เรียกกัญชัยอะไรเงี้ยจนกระทั่งเพิ่งมาประมาณสัก10 ปีก่อนไม่ถึง10 ปีหรอกพี่ก็เปลี่ยนใหม่จากวุฒิโรธพี่ก็เปลี่ยนเป็นภูดิต ครับ เพราะเขาจะบอกอย่างนี้เหมือนกันวันเกิดวันศุกร์ไม่ควรจะมีตัวอะไรอย่างอัสระตัวนี้มันเป็นกาลากินีให้เปลี่ยนซะก็เลยเปลี่ยนเป็นภูดิต เป็นภูดิต คราวนี้กาลากินียิ่งกว่าเดิม ทำไม คุณเลยเพราะเปลี่ยนก็ดีคืออันนี้ไปเปลี่ยนเหมือนกับว่าให้เหมือนกับเป็นเลขให้เป็นตัวเลข อ๋อ ให้ ที่คำนวณเลขใช่ไหมครับ เป็นคำนวณเป็นตัวเลขแต่มันก็ดีนะพี่ว่ามันก็ดีมันก็เหมือนกับมันก็เปลี่ยนตัวเราเองเหมือนกันเลย งั้นต่อไปนี้ต้องเรียกพี่หนุ่มภูดิตใช่ไหมครับ ใช่จริงๆพี่ชื่อภูดิตนะตอนเนี้ย ทุกคนเรียกพี่หนุ่มกัญชัยหมดเลย ทุกคนเรียกกัญชัยดีแล้วเพราะพี่ก็ใช้ชื่อว่ากัญชัยเพียงแต่ว่าลายเซ็นพี่ก็จะเป็นภูดิตลายเซ็นเปลี่ยนไหมลายเซ็น ได้มีคนคิดมาให้อะผมก็เซ็นตามที่เขาคิดมาให้อะ นี่มีคนเชื่อทุกเรื่องเหมือนกัน ไม่เชื่อ ไม่เชื่อทุกเรื่องนะให้เปลี่ยนให้เขาทำลายเซ็นมาให้เราก็เซ็น ใช่บอกเนี่ยถ้าเซ็นแบบเนี้ยจะมีชื่อเสียงโด่งดังร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เซ็น ก็เซ็นตาม แล้วมันก็จริง ก็ดีนะครับ มิวพี่อยากถามเรื่องนี้หน่อยได้ไหมพี่อยากถาม ถ้าไม่ได้เดี๋ยวตัดทิ้งเลยนะ เคยมีแฟนไหม เคยมีครับ อันนี้ออกได้ไหม ก็ออกได้นะ ออกได้ใช่ไหมเราก็ไม่ได้ปิดบังมันชีวิตมนุษย์คนหนึ่งมันจะบอกไม่มีเลยมันเป็นไปไม่ได้ ใช่พี่ผม31แล้วนะให้มีแฟนบ้าง ใช่ป่ะ ใช่ เป็นคนชอบผู้หญิงแบบไหน ชอบแบบโหที่คบมาก็หลายแบบเลยนะจะมีน่ารักด้วย มีคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าเราก็มีคนที่แบบดูเด็กเลยก็มีอะไรเงี้ยครับผมก็เปลี่ยนไปเพิ่มมันก็แล้วแต่ตัวเราด้วยแหละ เวลาเราไปเจอใครที่รู้สึกว่าใช่อะไรเงี้ยแต่ไปเรื่อยๆก็อาจจะไม่ใช่ แล้วกลัวไหมว่าการที่แบบสมมติวันหนึ่งต่อไปคือแบบว่าแฟนคลับเรารู้สึกว่ายังไม่อยากให้พี่มิวแบบมีแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าแฟนคลับผมมันน่ารักตอนนี้เชียร์ให้อยากมีแฟนมากเลย จริงป่ะ จริงๆทุกคนแบบว่าเมื่อไหร่พี่มิวจะมีแฟนสักทีคะอยากเห็นพี่มิวแบบมีความสุขกับคนที่เขารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือตัวเราเองนี่แหละที่ผมรู้สึกว่ายังไม่มีเวลาให้แฟนอะถ้าเราทำงานเยอะมากๆแล้วสงสารเขาอะคนที่มาคุยกับเราด้วย ไม่ค่อยมีเวลาคุยกับเขาอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งก่อน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา คุยเรื่องนี้ต่อ นะ พี่อยากรู้อยากให้พี่สอนนะ นะครับผม ได้เหรอพี่ พี่อยากรู้เรื่องไหนได้คุยกับมิวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะพักสักครู่ แน่นอนนะครับพักคุยจากมิวมานะฮะก็อยากจะเอาสิ่งดีๆมาบอกด้วยนะครับในช่วงนี้นะฮะนั่นก็คือไลโอนี่นะเป็นผลิตภัณฑ์ผมเองนะครับถามว่าไลโอนี่มันคืออะไรตอบง่ายมากครับเป็นชุดผลิตภัณฑ์ดูแลหนังศีรษะและเส้นผมนะครับคือคนเราเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของการหลุดร่วงของเส้นผมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีตัวช่วยที่เรียกว่าเป็นออร์แกนิกจริงๆนะครับอย่างเช่นไลโอเนี่ยแหละฮะคือถามว่าไลโอมันดีตรงไหนคือในนี้เนี่ยมันจะมีส่วนประกอบสำคัญนะฮะซึ่งไม่ได้มีสารเคมีอะไรเลยนะฮะเป็นส่วนประกอบอย่างแบบจะเป็นอัญชันเป็นว่านหางจระเข้นะครับยังมีเป็นแบบทีทรีคือต่างๆนานาอีกเยอะแยะมากมายอันนี้ผมบอกไปหมดจริงๆอยากให้คุณลองไปซื้อไปใช้แล้วลองไปดูเองนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับคนที่เป็นกรรมพันธุ์คือศีรษะล้านอะไรเงี้ยไม่ต้องซื้อไปใช้นะเดี๋ยวคนคิดว่าโหศีรษะล้านแล้วใช้คงจะขึ้นผมไม่อยากโกหกคือซื้อไปก็ไม่ขึ้นหรอกแต่สำหรับคนที่ผมบางผมร่วงหรือผมเกิดปัญหาหนังศีรษะที่เป็นแบบเป็นขลุ่ยลอกแล้วทำให้หนังศีรษะมันเกิดปัญหาแล้วก็ผมร่วงเนี่ยผมแนะนำให้ใช้นะครับวันนี้เนี่ยนะฮะผมมีขนาดแนะนำมาให้ลองทดลองใช้ดูก็คือนี่นะครับ
เป็นชุดมินิเซตนะฮะของไลโอนะฮะมีประกอบด้วย3อย่างนะครับมีโทนิกมีแชมพูแล้วก็มีครีมนวดนะฮะโทนิกเนี่ยนะฮะ30มิลลิลิตรนะครับมีแชมพูกับคอนดิชเนอร์นะฮะอย่างละ50มิลลิลิตรนะครับจากปกติแล้ว 1,670 บาทตัวนี้จ่ายแค่990 บาทนะครับอ้อผมลืมบอกไปจริงๆแล้วไลโอเนี่ยนะฮะผมได้มีการส่งไปตรวจที่สถาบันสปินคอนโทรลแล้วนะครับคือเป็นสถาบันเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเรื่องของผิวหนัง แล้วที่สำคัญเขามีการนำเอาอาสาสมัครเนี่ยนะฮะลองทดลองใช้ไลโอปรากฏว่าผมขึ้นเร็ว แล้วก็ลดการดูดร่วงได้จริงถึง 99.99% เลยนะครับสำหรับผมเองเนี่ยผมใช้แล้วผมชื่นชอบ เพราะว่าแต่มันจะรำคาญหน่อยนะเวลาใช้ไปหรือพ่นไปบางทีมันขึ้นหนังขึ้นตรงเนี้ยผมมันขึ้นตรงเนี้ยก็ต้องคอยกลออกอีกอันหนึ่งที่ต้องบอกเลยต้องลั่นเลยนะคือพอผมมันยาวเร็วคนที่ทำสีผมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะหงอกมันจะพุดเร็วหน่อยเพราะว่าผมมันจะยาวเร็วมันเลยทำให้รากผมที่เป็นหงอกอยู่แล้วโผล่ขึ้นมาด้วยอาจจะต้องทำสีผมเร็วหน่อยก็ต้องเลือกเอาแล้วกันคุณอยากจะให้ผมยาวเร็วนะฮะหรือว่าลดการหลุดร่วงของเส้นผมแล้วก็ค่อยไปทำสีผมอันนี้ก็คือในมุมของคุณนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ผมมีมาให้2ชุดนะครับเป็นชุดเล็กคือนี่นะฮะเป็นชุดมินิแบบนี้นะครับประกอบไปด้วยนะฮะแชมพูครีมนวดแล้วก็โทนิกนะฮะเป็นขนาดเล็กครับจากปกติแล้ว 1,670 บาทนะครับวันนี้คุณจ่ายแค่990 บาทหรือถ้าคุณคิดว่าอ่ะมั่นใจแล้วคือไม่อยากซื้อชุดเล็กคุณก็ซื้อชุดใหญ่แบบนี้นะครับซื้อ1แถม2นะฮะซื้อ1แถม2คืออะไรคุณซื้อนี่ฮะเป็นโทนิกนะฮะขนาด100มิลลิลิตรนะครับแถมให้อีก2แบบนี้ครับก็คือจะเป็นแชมพูนะครับแล้วก็ครีมนวดนะฮะขนาด200มิลลิลิตรครับปกติแล้วนะฮะ1ชุดแบบนี้เนี่ยนะครับคือในราคาปกติเนี่ย 3,370 บาทวันนี้ไม่ต้องจ่ายนะครับคุณจ่ายแค่ 1,980 บาทเท่านั้นนะฮะโทรด่วนตอนนี้นะครับ02-326-8888ย้ำนะฮะ02-326-8888หรือเป็น Line แอดนะฮะมีแอดนำหน้านะครับแอดไลโอไทยแลนด์นะฮะหรือคุณจะสแกน QR Code ที่อยู่ด้านหน้าจอนี้เลยก็ได้นะครับมันก็จะขึ้นมาเลยแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับอยากให้คุณมั่นใจพอๆกับผมนะครับเมื่อกี้ก่อนพักเบรกไปคุยถึงแฟนตั้งแต่ตอนนั้นจนตอนนี้เราไม่มีแล้วหรอแฟน ก็ไม่มีครับผม แต่ว่าคือทางแฟนคลับอยากให้เรามีแฟนใช่แฟนคลับก็แบบเนี่ยอยากเห็นพี่มิวอยากเห็นโมเมนต์กับแฟนเขาว่าจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคิดว่าจะมีไหมตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยพี่หนุ่มตอนนี้แบบเหมือนงานมันแน่นแล้วก็มีหลายอย่างที่มันต้องคิดเยอะแล้วก็รู้สึกว่าแบบก็ไม่แฟร์กับคนที่จะมาเป็นแฟนเราไงไม่มีเวลาไปดูแลเขาถ้ามีแฟนเราก็อยากให้ priority อันดับหนึ่งเป็นของเขาโอเคเข้าใจมีเลี้ยงส่งเลี้ยงสัตว์อะไรไหมมีเลี้ยงปอมครับปอมหมาปอมชื่อช็อปเปอร์ครับทำไมน่ารักทำไมถึงชื่อช็อปเปอร์เพราะอะไรเราชอบขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าไม่มันเป็นตัวละครใน Star Wars ตัวหนึ่งครับคุณพี่คิดว่าเป็นช็อปเปอร์ที่ขี่ไม่ใช่ขอครับหน่อยนะครับขอแก้เสียงไว้เลยจะเข้าทีตอนแรกครับเริ่มถึงโซนนะครับคือจะบอกอย่างนี้เมื่อกี้ระหว่างถ่ายอยู่เนี่ยไมค์พังคือไมค์แบบช่วงนี้มิวก็เลยบอกว่าเขาไม่รู้เป็นอะไรคือเวลาไปทำอะไรก็ตามแต่ในช่วงตั้งแต่ต้นปีถึงวันนี้ไมค์พังตลอดใช่ครับพี่หนุ่มผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมพังอย่างล่าสุดไปอัดต้องเปลี่ยนสตูดิโออัดเพราะว่าก่อนจะไปถึงไมค์พังเลยต้องย้ายสตูดิโอไปที่อื่นคือกลัวฉายาไม่มิวไมค์พังไปถ่ายรายการคนอื่นมาก็ไมค์พังผมไปเล่นอีเวนท์ที่พารากอนมาก็ไมค์พังก็คือจะมีปัญหาเมื่อกี้ก็มีเมื่อกี้ก็แบบต้องเปลี่ยนไมค์โอเคอ่ะเมื่อกี้เดี๋ยวคุยกันต่อถึงต้องไหว้เหรอถึงป่ะขอให้รายการถ่ายราบรื่นครับผมเป็นคนเจ้าพ่อมูรู้จักมดดำไหมเคยเจอกันไหมพี่มดดำมาถ่ายที่บ้านนะครับที่ท้ายครัวใช่ที่ไม่ได้ไปเป็นไงเจอมดดำเป็นไงก็สนุกดีครับเขามาหอมไหมมาหอมก็หอมใช่ไหมใช่ครับสารแหน่เลยจริงมดดำนี่สารแหน่มากแล้วก็มีหลังจากนั้นเป็นคชาพาใช่ไหมครับคชาพาพาไปมูใช่ไหมชื่ออะไรนะครับแล้วเขาพาไปมูที่ไหนที่บ้านผมเองนี่แหละครับเขาฟังวิวเรื่องของมูถ้าละไมเขามันคือต้องไปบ้านอยู่เป็นมูเพราะอะไรที่บ้านผมมีเทวาลัยนะครับเหรอมีเทวาลัยแล้วก็มีห้องพระใหญ่มากๆก็มาคุยเรื่องมูอย่างเดียวเลยโอเคพี่ถามนี่เมื่อกี้เรื่องแฟนไปแล้วเมื่อกี้ระหว่างที่ไมค์พังไมค์ก็จะถามเรื่องของเบื้องหลังครับเบื้องหลังก็คือทำอะไรบ้างเบื้องหลังก็เป็นโปรดิวเซอร์ครับผมแล้วก็ทำเรื่องบทด้วยครับก็คือเขียนบทเองใช่ก็ไม่ได้เชิงเขียนเองขนาดนั้นครับผมแต่ว่าเหมือนเราเป็นคนออกไอเดียทั้งหมดครับแล้วก็ไปติดต่อกับเป็น
writer ของ Star Wars Rebel ครับชื่อเฮนรี่กิลลอยคือเขาทำแอนิเมชันมาหลายเรื่องมาก แล้วเรารู้สึกว่าไอตัวซีรีส์ The Ocean Eyes เนี่ยเราอยากให้มีความครอบคลุมแบบความ Family อะแล้วเขาเขียนแอนิเมชันมาแสดงว่าเขาคงซิงกับความ Family อยู่แล้วแต่รู้สึกว่าคงจะเหมาะมากๆแล้วเขาก็เลยมาเป็นคนแบบทำโครงเรื่องให้ แล้วเราก็คอยคุยกับเขาแหละว่าเนื้อเรื่องแบบ1 2 3ไปเรื่อยๆเนี่ยมันควรจะเป็นอะไรยังไงบ้างครับแล้วก็ได้นักเขียนบทไทยชื่อน้องยุ้ยกับน้องบูมาคอยแปลทำเป็นสคริปต์ไทยให้ก็คือเรื่องเมื่อกี้นี้ที่เป็นสัตวแพทย์ใช่ครับที่ลงไปรักษาสัตว์ใต้ทะเลเราต้องเรียนดำน้ำต้องอะไรไหมใช่มีไปเวิร์กช็อปแบบสกูบ้ามาด้วยครับแล้วก็ไปเวิร์กช็อปกับสัตวแพทย์แบบพวกเย็บปลาอะไรพวกนี้นี่คืออยากดูเลยเนี่ยโอ้ยขอบคุณฝากเพราะจริงๆมันเป็นเรื่องแปลกยังไงมาบอกนะเดี๋ยวให้ขอไปออกผลกระแสได้เลยครับผมยินดีเดี๋ยวผมช่วยโปรดิวเซอร์ไปออกด้วยแต่กล้าไปออกใช่ไหมผลกระแสพี่หนุ่มก็อย่าถามว่าโหดสิแต่ว่ามันมีอันหนึ่งอ่ะที่คนเขาชอบพูดกันนะอันนี้พี่ไม่ได้พูดนะครับคนนู้นคนนี้ก็จะพูดกันคือจะมีคนที่แบบเมาส์ว่ามิวเป็นคนโชคดีคือโชคดีที่มีแฟนคลับแบบเยอะมากเพราะฉะนั้นเวลาที่แบบผลงานอะไรออกมาปั้งคือเขามักจะมองว่าอ๋อมันดังอยู่แล้วเพราะแฟนคลับหนุนเขาจะมองกันแบบนี้ใช่ครับใช่ป่ะมีคนพูดใช่ไหมใช่เขาจะเรียนตรงนี้มิวรู้สึกยังไงเสียใจนะมันยังไงอ่ะเหมือนประมาณว่าแบบเขาบอกว่าเนี่ยดังอยู่แล้วมีแฟนคลับเยอะเดี๋ยวปล่อยอะไรมาแฟนคลับก็ช่วยดันอยู่แล้วแหละเขาไม่เคยมองเลยนะว่าการที่อยู่ๆเราแฟนคลับเยอะมันง่ายหรือเปล่ากว่าที่ผมจะมาถึงจุดนี้ได้ผมอยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เริ่มแคสงานมาเป็น10 ปีแล้วครับ10 ปีแล้วเหรอเป็น10 ปีตั้งแต่18ตอนนี้13 ปีแล้ว13 ปีเหรอใช่ครับตั้งแต่ผมเริ่มแคสงานมา13 ปีแล้วเพิ่งมาเริ่มมีแฟนคลับเยอะๆเนี่ยอาจจะช่วงแบบ 2-3 ปีที่ผ่านมาเองซึ่งเราผ่านอะไรมาเยอะมากๆตั้งแต่เริ่มจากมีแฟนคลับที่ชอบเราแค่คนเดียว2 คน 3 คนจนมาเป็น10 คน100 คนเป็นล้านคนจริงเหรอแฟนคลับคนเดียวก็มีมาแล้วใช่เริ่มจากแฟนคลับคนเดียวเป็นยังไงแฟนคลับคนเดียวไหนเล่าสิก็คือเราตอนนั้นเราเป็นแค่เด็กแคสงานคนหนึ่งที่เริ่มไปแคสงานโฆษณาเริ่มมีมิวสิกวิดีโอแล้วก็เริ่มมีคนที่ชอบจากผลงานที่เราเล่นมิวสิกวิดีโอพอเรามีไปงานเดินแบบอะไรเงี้ยก็เริ่มมีคนมาตามแต่มันแบบตามคน2 คนเองพี่หนุ่มตอนนั้นแล้วยังจำเขาได้อยู่ไหมคนนั้นยังจำได้อยู่ทุกวันนี้เขายังอยู่ไหมตอนนี้คือไม่ได้แบบเขาตายไปแล้วนะหมายความว่ายังอยู่กับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เดี๋ยวเขาไม่ใช่เขาไปแล้วไม่ใช่นะยังคือเขายังเป็นแฟนคลับเราอยู่ใช่ไหมยังอยู่แต่เป็นคือความสัมพันธ์มันแบบด้วยความที่นานมากเริ่มเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันแล้วแต่ว่าตอนแรกที่เขามาคือตามเหมือนแบบเป็นแฟนคลับอะไรเงี้ยรุ่นแรกก็คือคนแรกรุ่นแรก2 คนแรกอย่างนี้เลยใช่ครับเขาก็ยังรักเขาก็ยังอยู่กับเราน่ารักมากๆโอเคงั้นย้อนกลับมาถึงเรื่องของความโชคดีเมื่อกี้ที่บอกว่ารู้สึกว่าก็น้อยใจเหมือนกันเวลาที่มีคนมาพูดแบบนี้ใช่ครับคือด้วยเบื้องหน้าเราอ่ะเขาอาจจะเห็นว่าความประสบความสำเร็จต่างๆความได้นู่นนี่นั่นมาอะไรเงี้ยแต่ว่าเบื้องหลังสิ่งที่เราต้องทำในแต่ละวันคือมันเยอะมากเลยการที่เราจะปล่อยซิงเกิลหนึ่งมาเราเริ่มจากคิดเลยว่าช่วงเวลาไทม์ไลน์เนี้ยเราควรจะปล่อยซิงเกิลแบบไหนออกมาดีเนื้อเพลงควรจะเป็นยังไงเราต้องไปติดต่อโปรดิวเซอร์คนไหนบางเพลงผมก็แต่งเพลงเองทั้งเนื้อทั้งทำนองเลยเสร็จปุ๊บต้องไปอัดยังไงเรามีงานเยอะมากๆเลยเราหาเวลาอัดไปอัดยังไงบ้างต้องซ้อมไปเรียนกับครูคนไหนดีสำหรับเพลงแนวนี้แล้วหลังจากนั้นปุ๊บขั้นตอนการมิกซ์ต่างๆการเลือกเครื่องดนตรีว่าเราควรจะใช้เครื่องดนตรีไหนเครื่องดนตรีแต่ละอันเนี่ยมีเป็น10 ชิ้นอันไหนดังเบายังไงบ้างการคิดเข้ามาในหูเนี่ยฟังระบบเป็นยังไงบ้างถึงจะดีกับเพลงนี้ทุกอย่างมันต้องผ่านการคิดขั้นตอนต่างๆพอได้เพลงเสร็จปุ๊บการปล่อย PR ต้องปล่อยยังไงเริ่มปล่อยจากรูปดีไหมหรือว่าปล่อยมาเป็นคลิปดีคลิปควรจะเขียนอะไรบ้างตัวคำในคลิปต่างๆแล้วก็ตรวจเองหมดเลยตัว MV แล้วก็วางเนื้อเรื่องเองไปคุยกับผู้กำกับว่าเนี่ยควรจะเป็นเนื้อเรื่องอะไรยังไงดีซีนแต่ละซีนเป็นยังไงดับเบิลเทคกับผู้กำกับด้วยไปตัดต่อเขาเองว่าควรจะตัดต่ออะไรยังไงบ้างทุกขั้นตอนเนี่ยเราทำเองหมดเลยคือนี่ทำทุกอย่างทุกส่วนเลยนะใช่คือจะเข้าไปมีส่วนหมดเลยนะใช่ครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่เราได้ทำค่ายตัวเองอ่ะมันได้แสดงผลงานของเราออกมาแล้วอยากทำให้มันเต็มที่ที่สุดเลยครับแต่พอส่วนหนึ่งคือแบบมีคนออกมาพูดแบบนี้มันก็ทำรู้สึกมันท้อไหมก็ท้อนิดนึงแล้วครับแต่แล้วก็เข้าใจเพราะว่าแฟนคลับของมิวก็คือเอาจริงนะพี่ว่าแฟนคลับของมิวน่ารักพี่อ่ะเข้าไปดูตลอดนะพี่เข้าไปดูตลอดแล้วเขาเป็นคนที่แบบพยายามโปรเทคเหมือนก็เป็นเกราะเป็นเกราะที่คอยโปรเทคมิวตลอดไม่ว่าใครจะมามุมไหนแบบไหนใครคิดยังไงใครพูดแบบไหนเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับเกราะที่คอยออกมาแบบช่วยมิวตลอดครับโหเห็นตลอดแล้วก็เลยแบบรักทุกคนมากๆเพราะแบบนี้แหละคือมันจะมีบางมุมแหละที่เราเข้าใจกัน
บางมุมก็ไม่เข้าใจ แต่ว่าพอไม่เข้าใจปุ๊บอะต่างคนต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ผมรู้สึกว่าในทุกๆก้าวของแต่ละวันเนี่ยเหมือนผมกับแฟนคลับได้โตไปพร้อมกัน เคยถูกแฟนคลับต่อว่าไหมว่าไม่อยากพี่มิวทำแบบนี้ทำไมต้องทำแบบนี้ หรือแบบงอนหรืออะไรเงี้ยมีไหมแฟนคลับงอนอะไรเงี้ย ก็มีครับคือด้วยความที่เหมือนงานเราหลากหลายมาก จะมีเสียงแตกอยู่แล้ว ว่างานนี้ชอบงานนี้ไม่ชอบ แต่ก็จะมีคนที่มุมชอบด้วย คนที่มุมไม่ชอบก็มี แล้วเราแก้ไข มุม ส ฉยๆ ถานการณ์ไงเวลาเจอแฟนคลับที่รู้สึกว่าพี่มิวทำไมทำแบบนี้ไม่อยากให้พี่มิวทำแบบนี้อยากให้พี่มิวมีอ่ะพี่ว่าต้องมีอ่ะเราจะรับมือยังไง เราจะทำยังไง ครับส่วนใหญ่ อธิบายให้เขาฟังไหม ส่วนใหญ่เรื่องพวกนี้ครับผมจะใช้การอธิบายผ่านทางตัวสตูดิโอหรือว่าตัวทีมของผมนั่นแหละ จะมีวิธีการบางอย่างที่คอยติดต่อกับแฟนคลับ คอยเขาเรียกว่าพัฒนาไปด้วยกันว่างานนี้ควรจะไปทางนี้นะ งานนี้ควรจะไปทางนี้นะอะไรเงี้ยครับ คือมันจะมี2อย่างนะใน Twitter คือหนึ่งเนี่ยขึ้นเทรนด์ Twitter ในมุมที่คนรัก ครับ กับอีกมุมที่ขึ้น Twitter ที่แบบทัวร์ลง แต่ส่วนใหญ่มิวจะเป็นแบบคนรักคนที่แบบว่าชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยวิธีการที่จะคุยกับแฟนคลับหรือสื่อไปถึงเขาในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะทำยังไงที่ให้ทุกคนต้องเข้าใจเราเป็นแสนเป็นล้านคนอะไรอย่างเงี้ย ครับก็มีหลายวิธีเลยครับผมมันก็จะมีแบบบางทีแล้วก็ออกมาไลฟ์บ้างคุยกับแฟนคลับส่วนใหญ่อะผมจะคุยกับเขาผ่านผลงานมากกว่า บางทีเราความในใจเราก็ใส่ไปตามเพลงนั่นแหละตามงานต่างๆตาม MV หรือว่าเวลาเราไปสัมภาษณ์ต่างๆ ก็อาจจะสอดแทรกเนื้อเรื่องอะไรบางอย่างที่ฝากไปถึงเขาบ้าง ได้พูดคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าเหมือนพอคนจำนวนมากๆ การอธิบายไปบางทีก็อาจจะไม่ได้ทำให้หลายคนเขาคือเข้าใจกันทุกคนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าต้องค่อยๆใช้เวลา อีกอันหนึ่งคือที่เรามาถ่ายอยู่เนี่ยที่นี่เขาเรียกว่าร้านเมซองดูแวงมหานครคือเป็นร้านไวน์ชอบดื่มใช่ไหม ก็ได้ครับผม ได้อยู่ ทำไมพี่ไม่ค่อยคืออันนี้ดีเพราะว่าอะไรเพราะธรรมดาถามคนอื่นอ๋อผมไม่ดื่มครับของมิวนี่คือเป็นคนชอบดื่มก็ดื่ม ตอนเรียนกินทุกวันเลย จริงอะ จริง คือมันเป็นเด็กที่แบบดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้ว ใช่ครับ หนักขั้นไหน ก็ไม่ หลีกไหมหลีกไหม ดีคืออะไรครับ คือแอลกอฮอล์แบบเข้าเส้นเลือดอะไรไหม ลงแดงเนี่ยเหรอไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น เออ ก็ทานบ่อย ทานบ่อยทุกวันนี้ยังมีดื่มไหม แต่ช่วงนี้ทานน้อยลงครับพี่ทานน้อยลง เพราะว่าแบบพอบางทีดื่มเยอะเกินแล้วแบบทำงานไม่ค่อยไหวเนี่ยก็เลยแบบพักก่อน ดื่มอะไรส่วนใหญ่เป็น ผมชอบกินเบียร์ แต่ก็จะเป็นบอกว่าเป็นแอลกอฮอล์คืออย่างพวกเหล้าพวกนี้ก็เบียร์อย่างเงี้ยดื่มแต่ชอบดื่มเบียร์เป็นพิเศษ ใช่ครับ แต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยดื่มละ ก็น้อย หรือก็มีบ้างคืนนึงสักกระป๋องนึง ก็มีบ้างก็บางทีแบบเวลาเราไปอัดเพลงเงี้ยฟิลก็จิบนิดหน่อย แต่ไม่ถึงกับเมาอะไรไม่มีนะ ไม่เมาเดี๋ยวร้องเพลงไม่ได้ แต่ก็จะมีบ้างเข้าใจ มีบ้าง ศิลปินก็ต้องมีบ้างนิดห นิด น่อย นึง เอะ นิดนึง นิดนึงเนาะเข้าใจอันนี้เข้าใจนะมิววางอนาคตตัวเองยังไง มองอนาคตแล้วครับ ก็ถ้าระยะใกล้ๆเนี่ยครับผมก็อยากปล่อย The Ocean Eye เนี่ยให้มันแบบงานคุณภาพอะเพราะว่าทุกๆคนที่เราเหมือนให้มาร่วมงานด้วยกันนะครับผม ช่วยกัน การทำงานอะผมรู้สึกว่าอยากมีโอกาสไปทำงานที่ต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น ถ้ามีโอกาสเปิดประเทศเมื่อไหร่ก็คงแบบอยากไปแบบฮอลลีวูดอะไรครับ มีโอกาสจะเซ็นสัญญาอะไรกับใครที่เมืองไทยไหม ยังไม่มี มีไหม เป็นอิสระครับ ดีกว่าเหรอ ก็สบายกว่าไปไหนก็ได้ มีคนติดต่อให้ไปเซ็นสัญญาเลยไหม ก็มีครับ แล้วแต่ก็ยังไม่อยาก ผมรู้สึกว่าแบบเหมือนก็ยังแบบอยากมีโอกาสแวะไป หรือ ต่างประเทศ ดูข้อเสนอ ก็ไม่อะรู้สึกว่าสนใจต่างประเทศด้วย ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเซ็นปุ๊บเราก็อยากทำเต็มที่ไง คือเข้าใจแล้วคือกลัวว่าถ้าเกิดเราเซ็นของใครคนใดคนหนึ่งในเมืองไทยไปเนี่ยจะไปถูกจำกัดสิทธิ์ในการที่ไปปิดกั้นความฝันของเราที่จะไปต่างประเทศถูกไหม ใช่ครับแล้วไปนู่นก็น่าจะไปหลายเดือนอยู่บางทีอาจจะเป็นปีก็ได้ครับ ไม่จะเสียเวลาเขา ใช่แล้วเสียเวลาคนที่เซ็นเราไป มิวมีอะไรอยากจะพูดไหมที่มิวไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน อยากจะพูดเลยครับพี่หนุ่มน่ารักมากเลยครับ นั่นไงเอาอีกแล้ว ตอนแรกคิดว่ามาแล้วจะแบบเหมือนผลกระแส จริงป่ะ กลัวไหม ถ้าอยากเป็นฟิลนั้นก็ได้นะ ไม่เป็นไร ชิวๆนั่นแหละผมสงสัยอย่างหนึ่งพี่หนุ่ม คือ เหมือนแบบหลายๆคนน่ะทำไมเขาถึงยอมไปผลกระแส คือพี่มองอย่างนี้ พี่มองว่าโหนกระแสมันเป็นเวทีกลาง คือให้หลาย ๆ คนเนี่ยได้สามารถแบบมาชี้แจงข้อเท็จจริงของตัวเองได้ เพียงแต่ว่าถ้าคุณมาแล้วคุณพูดไม่เคลียร์คุณก็ถูกเชื่อดในที่พี่ไม่ได้เชื่อดนะมันเป็นคำถามจากชาวบ้านที่แบบพี่สามารถแบบ
เขาบอกเนี้ยพี่ก็เอามาถาม ถ้าเกิดเขาถามพี่ถามไปแล้วเขาตอบดี ถ้าเขาตอบดีนะคำถามพี่จะเล็กมากเลยไม่มีอะไรเลยถามว่าพี่อำมหิตไหมก็อาจจะต้องมีบ้างอะในการแบบควบคุมรายการมันก็อาจจะต้องมีแบบมีฟีลแบบนั้นบ้าง คา อะไร แรค เงี้ย เตอร์คาแรคเตอร์ ใช่เอาโอเค วันนี้พูดถึงผลกระแสพี่เอาเสื้อให้หน่อยแล้วกัน โอ้ ดิวไว้ว่างๆก็ใส่เล่นๆนะแต่อย่าเอาไปเช็ดรถนะ ครับผม นี่ เสื้ เสื้ออุ้ย น่ารักมากเลยครับ ข้างหลังเป็นผลกระแสแบบนี้ โอ้ยขอบคุณ ว่างๆเชิญที่รายการผลกระแสนะครับ ครับผม โอเคครับให้มิวครับ ยินดีครับขอบคุณครับ คือมิวไว้ใส่เล่น ได้ แต่อย่าไปเช็ดรถอะไรไม่เอานะ เพราะพี่เคยได้เสื้อของอีเจี๊ยบเรียบด่วนมา เอาไปเช็ดรถเลย ไม่พี่ไม่ได้เช็ดรถ พี่เอาไปขึงกรงหมา โอ้โหน่ารักมากครับ ให้เผื่อไว้เอาไว้ใส่นะครับมิวอยากจะฝากอะไรไว้ไหมฝากบอกทางแฟนคลับหน่อยอะไรเงี้ย ก็ถึงแฟนๆนะครับผมก็คิดถึงทุกคนมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพครับ อยากเจอทุกคนไวๆด้วยครับผม แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวช่วง 2-3 เดือนต่อจากเนี้ยอาจจะต้องห่างหายไปนิดนึงนะครับ ต้องไปทำซีรีส์ไปถ่ายซีรีส์ด้วย ก็คิดถึงทุกคนครับผมฝากติดตามซีรีส์ด้วยนะครับ นี่ไงนะฮะโอเคสำหรับพี่นะครับก็ฝากบอกแฟนๆของวันกันชัยนะครับวันนี้พี่ก็เชิญมิวมาแล้วนะครับแล้วก็แฟนคลับของมิวนะฮะคือพี่บอกเลยว่าพี่เคยไปเห็นข้อความบางข้อความของแฟนคลับมิวแล้วพี่รู้สึกพี่ไม่สบายใจเพราะแฟนคลับมิวเขาคิดว่าพี่ไม่รักมิวหรือเปล่าไม่ใช่นะนี่คือพี่พูดต่อหน้าเลยไม่ใช่ คือพี่เองรักน้องทุกๆคนนั่นแหละพี่ก็นึกถึงในสมัยก่อนที่พี่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกพี่แฮปปี้ที่เห็นคนใหม่ๆเข้ามาอย่างเงี้ย แต่บางทีเนี่ยบางแฟนคลับบางคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมพี่ไม่ได้คุยกับมิวเลยทำไมบางทีพี่อ่านข่าวแล้วพี่ไปอ่านข่าวถึงมิวแบบนี้ทำไมแต่บางทีพี่บอกเลยพี่ไม่ได้ตั้งใจนะมิว ครับ คืออันนี้พูดต่อหน้าให้ฟังพี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้แบบมิวแบบเสียความรู้สึกหรือรู้สึกว่าพี่ไม่รัก หรือแฟนคลับรู้สึกว่าพี่ไม่ปลื้มมิวหรือเปล่าไม่เคยมีความคิดแบบนั้นเลยนะครับ พี่แค่อ่านไปตามหน้ากระดาษที่เขาส่งมาให้ แต่ถ้าเกิดว่าอันไหนที่พี่รู้สึกว่าพี่ปรับคำพูดหรืออะไรได้พี่ก็พยายามจะแบบให้มันซอฟต์ที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ครับ แต่พี่บอกเลยมิวชีวิตของศิลปินคนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในวงการนี้ได้ แล้วโตมาได้จนถึงทุกวันนี้นะนี่คือบทพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องเจอ ครับ ต่อให้แบบโอ้โหขึ้นไปสุดยิ่งติดเพดานเท่าไหร่ ยิ่งสูงเท่าไหร่ ยิ่งหนาวมากเท่านั้น ครับ ไม่มีทางที่คนจะรักเรา100%ไม่มีใครที่แบบว่าจะชื่นชมเราทั้ง1,000 คนไม่มีทางมันต้องมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นคำถามที่พี่ถามหรือไม่ได้เป็นคำถามที่พี่พูดคุยกับมิวนะครับ แต่พี่รู้ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ติดอยู่ในใจมิวแต่พี่เชื่อว่าปล่อยมันไปผ่านเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเอง เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เราทำไม่ได้เดือดร้อนใครพี่ว่า ครับ ดีที่สุดละ นะโอเคครับขอให้ประสบความสำเร็จนะฮะ ขอบคุณ แล้วเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆแล้วพี่เชื่อว่าวันหนึ่งเราต้องได้ร่วมงานกัน โอ้ โอเคไหม โอเคครับผ โอ ม เคจับมือนะจับมือ จับมือ นะครับ โอเคนะครับโอเค วันนี้นะฮะก็ถือว่าจบ EP นี้นะครับแล้วก็ยังไงซะ EP หน้าติดตามว่าเป็นใครนะครับอยากให้เป็นใครบอกเข้ามาพยายามนะพยายามแต่ไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่านะ แต่ที่ผ่านมาเชื่อมาว่า น้องๆทุกคนน่ารักกับพี่มากเลย ครับ ทุกคนน่ารักกับพี่มาก แต่ไม่อยากให้คิดเหมือนโบเมลดานะ ทำไมครับ พี่ถามบอกโบขอบคุณมากเลยโบบอกว่าใครจะกล้าปฏิเสธน่ะ ใครจะกล้าปฏิเสธ เขาปฏิเสธกันเยอะแยะ โอ้ปฏิเสธก็เดินโหนกระแสเรา ไม่มี ทำไมคุณถึงปฏิเสธผมครับ ดูดิน่ากลัวมากเลยอ่ะไม่ได้เป็นอย่างที่โบพูดนะน้องเขามันด้วยใจเขาไม่ได้กลัว เอางี้ดีกว่าวันหลังเราไปนั่งดื่มด้วยกัน เดี๋ยวว่าได้ครับพี่ คนละเสียงคนละเสียง แล้วแนะนำถ้าจะดื่มต้องมาดื่มที่นี่นะฮะ อ่า เมซองดูแวงมหานคร ครับ ที่มหานครคิวแห่งนี้นะครับ คือมาเลยเนี่ยเดินขึ้นมาชั้น 2 ดีมากบรรยากาศดีมากนะครับ แล้วก็ไวน์ก็คือมีหลากหลายจริงๆสำหรับคนที่ชอบไวน์ชอบแชมเปญต่างๆนานาแวะมาที่นี่ได้ ครับ นะครับไว้เดี๋ยวเจอกันที่นี่นะ ครับผม โอเคนะวันนี้ขอบคุณมิวครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยครับผม บ๊ายบายเจอกันนะฮะ สวัส อี ดี พี ครับ หน้าครับ